ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับนี่โปรไงนาติยัดบาททีนี้ก็มาดู MU49 จานโปรครับไถนารกๆครับผมไถคู่กับที่018แล้วมวยจุยครับเอารกจริงครับมีแต่ไม้ยาราบเลยครับดูครับตรงนี้โดนไฟเผานะครับU49เจอหน้าต้นไม้แล้วครับทั้งรกทั้งต้นไม้ครับดูปลาเมนไหนโอ้ต้นไม้เยอะจริงครับเด็กดูตัวจานเขาจะสกิดไหมยะโอ้บะเต้ไม่ต้องหรอกพี่เดี๋ยวห้างทุกซอกทุกมุมเลยครับคันนี้ก็เทอร์โบก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับผมเพราะว่าช่างทำงานไม่ทันครับคนสั่งเยอะเหลือเกินเป็นค่ายไหนยังไม่บอกครับโอ้โหไม้มันดีดครับผมที่018ลงมาช่วยแล้วอัดมะเร็งก่อนครับ อัดมะเร็งก่อนนี่ครับขับรถไถมันต้องสูบบุหรี่ไปด้วยครับมันถึงจะเร้าใจโอ้เข้าพอดีเลยนี่ครับเข้าพอดีเลยครับเอาชนกันแล้วครับ
ไม่รู้จะเจอเสือหรือเปล่าครับรกขนาดนี้ยะฮะโอเคครับใช้ด้วยกันได้ครับวิ่งเร็วขนาดนี้ถ้าเจอโตนี่มันมันคือระเวงจังสั้นระเวงอ๋อเกียร์ 3ครับผมโอ้โหเกียร์ 3ครับไปได้ครับผมสาดถึงด้วยนะว่าเลยครับวิ่งเร็วก็สาดถึงอยู่แล้วครับโอ้ดูกี่ไทยครับมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยครับเอาเกียร์ 3ครับนี่ครับเสียงมันเครื่องสูบเดียวครับผมเกียร์ 2ครับผมช่วงนี้ก็รถไถแต่ละคันก็ดูไม่ได้ครับเลอะไปหมดครับผมเดี๋ยวสักพักก็หมดละอีกไม่เกิน2 อาทิตย์ครับถ้าทำได้นะเพรียวมากครับ MU49 ได้แบบสบายๆครับ
เหตุผลที่คันนี้ออก 40 ก็เมื่อก่อนเขามี 34 นะครับแล้วเขาก็มีผานยกร่องผานกุดมันนะครับผาน3ก็เลยไม่อยากซื้ออุปกรณ์ใหม่ครับก็เลยออก 34ออก 40 นี่แหละครับตอนนี้จานปลอกก็ดึงมุมแล้วครับจากรกๆก็ดูได้แล้วครับเดี๋ยวว่านี่คนหวานข้าวนี่ต้องใส่รองเท้าบูทครับเพราะว่าไม้ราบเยอะมากครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวให้จานปลอกเก็บงานเดี๋ยวตั้มมอเตอร์ไซค์ข่อยเด้อจานปลอกปีนี้ได้เกือบ200,000ครับไม่ใช่ธรรมดาครับผมหัดมือใหม่นะครับเป็นรถที่ใหญ่ครับได้งานไวกว่าครับโอเคครับบ๊ายบายแค่นี้ครับสวัสดีครับ